ขอบคุณมากนะคะที่มาส่งแล้วก็ฉันยินดีด้วยนะคะกับการแต่งงานของคุณคุณก็ยินดีกับผมไปแล้วในงานแต่งนะครับตอนนั้นฉันก็พูดไปแค่ตามมารยาทอะค่ะคุณชุมสายเขาบังคับให้ฉันพูดแต่ตอนนี้ฉันพูดจากใจฉันฉันยินดีกับคุณด้วยจริงๆนะคะงั้นสักวันหนึ่งผมคงมีโอกาสได้อวยพรคุณแบบนี้เหมือนกันนะคุณเสียใจไหมคะด็อกเตอร์ที่คุณได้มาเจอฉันนะทุกอย่างมันก็คงจะง่ายกว่าถ้าเราสองคนไม่ได้มารู้จักกันแต่ถ้าเป็นแบบนั้นผมคงเป็นผู้ชายที่เกิดมาแล้วก็ตายไปโดยที่ไม่มีโอกาสรักใครบางทีแบบนั้นมันน่าเสียใจกว่านะแต่ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ผมจะกลับไปแก้ไขวันนั้นผมจะไม่เข้าไปในห้องประชุมแล้ววันนี้ผมคงจะมีความสุขมากกว่าส่วนฉันถ้าฉันรู้ล่วงหน้าว่าฉันจะได้เจอคุณฉันคงจะเลือกเป็นคนที่ดีกว่านี้ให้มันสมกับความรักที่คุณมีให้กับฉันนะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราน่าเสียดายนะคะที่เราไม่สามารถไปย้อนเวลาแก้ไขอะไรได้แล้วโชคดีนะคะดร.คุณครับผมขอโทษผมไม่น่าทำแบบนั้นเลยด็อกเตอร์คะอย่าผมไม่น่าแต่งงานกับโมเลยทั้งที่จริงๆแล้วผมยังรักคุณอยู่ผมคิดว่าผมจะมีความสุขถ้าผมเลือกแต่งงานกับโมแต่ความจริงไม่ใช่เลยผมหลอกตัวเองผมไม่เคยมีความสุขแต่ผมจะไม่มีวันมีความสุขถ้าผมไม่ได้อยู่กับคุณพี่ชาติ